สวัสดีค่ะกับช่อง Everything is easy by ยายาใครชอบอะไรง่ายๆสบายๆมาชมช่องนี้ค่ะวันนี้เรามาปักดอกไม้3มิติกันต่อนะคะแบบนี้เป็นแบบที่6นะคะสำหรับผู้ชมใหม่ๆนะคะก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆด้วยนะคะเราก็จะมีการปักผ้าแบบนี้นะคะแล้วก็มีการเย็บผ้าด้วยมือนะคะเราก็จะแยกเป็นหมวดนะคะเผื่อว่าใครสนใจดูเฉพาะเรื่องนะคะก็ไปดูที่เพลย์ลิสต์นะคะ